รยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยครับช่วงที่นอนเนี่ยก็จะต้องมีการตอกเก็บสำคัญแล้วช่วงคอสะพานอะไรก่อนครับเนี่ยดินเอาไว้อย่างสวยงามเลยนะครับเนี่ย
นี่เป็นกระบวนแดงครับแดงครับ169ครับผมแล้วเรามาดูกันต่อครับอย่างกำลังทำงานตรงนี้ช่วงที่นอนนะก็เป็นช่วงดินเลนนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับนอกคนที่ตรงนี้เป็นการเตรียมถมที่ไว้สร้างสถานีนะครับ